สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ทริปนี้เป็นทริปที่แบบหลังเลิกงานนะครับตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าแล้วผมมาหาตกปลานะครับไม่รู้จะไปที่ไหนเอาแบบที่ใกล้ๆสุดก็คือมาอ่างห้วยส้มที่เดิมครับแต่วันนี้ผมมาจุดใหม่นะครับจุดเก่าที่เราตกตอนนั้นอ่ะมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับวันนี้ผมมาจุดใหม่วันนี้โอ้โหดูนะปลาขึ้นวันนี้ผมมาอยู่ที่จุดเขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นทางตันอยู่ข้างบนอ่ะมันจะมีอะไรไม่รู้อะพระเยซูหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับจะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับผมก็วันนี้เรามาตกชิงหลิวอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีเวลาตกแค่ประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็บรรยากาศก็โหดูครับมืดฟ้ามืดฝนก็มีฝนตกมานะครับโอเคไม่คุยมากครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ครับเดี๋ยวผมลงจุดนี้แน่นอนครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวปลาอะไรให้เราได้รับชมหรือเปล่าครับทีมนี้ไปเบาๆไม่ต้องอะไรมากครับวันนี้ลุยระยะการตกวันนี้ผมจะตกเป็นระยะ4-5นะครับเป็นไม้ตาย2 ตะขอนะครับแล้วก็ส่วนอาหารก็จะใช้เป็นของไฮเกรดผสมกุ้งป่นนะครับไม่รู้ว่าปลามันจะกินระยะ4-5หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผมโอ้ยโดนมาเร็วตัวแรกมาตะเพียนครับโอ้ยมาโอ้ยนี่ครับตะเพียนนะครับตะเพียนไซส์สวยๆนะครับนี่มันตัวแรก
แล้วนะครับตะเพียนอีกแล้วครับผมลงไปนี่คือมีอาการเลยนะครับสงสัยจะเข้ามาเป็นฝูงนะครับโดนยังเต้นให้ครับสวยๆนะครับจะทันปลาเล็กนะครับวันนี้
สสวยๆนะครับผมถือว่ากินดีนะครับกับไม้ใหม่เนี่ยพอได้ทอดครับผมพอได้ทอดครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับแล้วก็ปัญหาใหญ่ก็คือตรงนี้เลยครับตอนนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะครับคลิปนี้ขอแค่นี้ไปก่อนตอนนี้ปลามีอาการนะครับสำหรับที่นี่หมายใหม่เป็นพวกปลาตะเพียนนะครับโอเคตอนนี้ขออนุญาตเก็บของนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันครับมืดหมดแล้วครับตอนนี้โอเคแล้วเจอกันทริปหน้าครับผมทริปนี้บายไม่ทันครับมาแล้วครับยังไงทริปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพอดีเจอพายุฝนตกหนักมากก็กลัวออกจากหมายไม่ได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Modify Fishing เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ